ตายไปก็เอาเงินไปไม่ได้แต่วันนี้ถ้าไม่มีเงินก็เหมือนจะตายเหมือนกันเงินไม่สามารถซื้อความรักได้แต่ความรักจะเสื่อมหายก็ต่อเมื่อขาดเงินเงินไม่สามารถซื้อการหลับนอนที่ดีได้แต่วันนี้ถ้าเราไม่มีเงินก็รู้สึกนอนไม่หลับเหมือนกันเงินไม่สามารถซื้อสุขภาพที่ดีได้แต่วันนี้การที่จะมีสุขภาพที่ดีต้องมีเงินคนโง่กับดูฉลาดเมื่อมีเงินคนฉลาดกับดูโง่เมื่อไม่มีเงินเงินน่ะเรื่องเล็กแต่ไม่มีเงินสิเรื่องใหญ่เงินไม่ใช่แก้วสารพัดนึกแต่ถ้าไม่มีเงินก็นึกไม่ออกสารพัด